นิยายเรื่องตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รักเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆขอบคุณค่ะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะบทที่ 1 ความรักทำให้คนตาบอดนายมันไม่มีหัวใจโจอวีจ้านเสียงตวัดหนักจากชายหนุ่มร่างสูงกำยำชายผู้มีใบหน้าคมเข้มหล่อเหลาจมูกโด่งรับกับคิ้วคมกระบี่ริมฝีปากหนาแต่ชวนให้หน้าหลงไหลหากผู้ชายคนนี้ยิ้มบ่อยๆคงจะน่าดึงดูดไม่ใช่น้อยแต่ยามนี้เจ้าของใบหน้าหล่อเหลาอย่างเฮ่อป๋อเหวินกลับแสดงสีหน้าโกรธเคืองและแววตาเครียดถึงเขากำลังเผชิญหน้ากับอีกคนผู้ชายที่เขาตวาดไปก่อนหน้านั้นคือโจอวีจ้านโจอวีจ้านเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งแม้ความสูงของเขาจะสูงถึงปลายคางอีกฝ่ายหน่วยก้านกับดูบางกว่าอีกคนอย่างมากโจอวีจ้านกระตุกมุมปากฟื้นยิ้มใบหน้าขาวบิดเบี้ยวอย่างอดทนอดกลั้นชายหนุ่มรู้สึกเจ็บปวดหัวใจราวกับถูกเข็มเล็กๆกระหน่ำแทงเข้ามายามที่คนที่เขาแอบหลงรักมานานด่าเขาว่าไม่มีหัวใจราวเขาคือปีศาจร้ายสำหรับเฮ่อป๋อเหวินที่กำลังกรัดเกรี้ยวและเครียดขึงจนเส้นเลือดปูดโปนโจอวีจ้านยืนเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เขาเคยคาดคิดไว้แล้วว่าสักวันจะต้องพบเจอพอช่วงเวลานี้มาถึงจริงๆราวกับเขากำลังกลืนยาขมจนใบหน้าบิดเบี้ยวโจอวีจ้านมีความรู้สึกราวกับถูกมีดแหลมคมที่มองไม่เห็นค่อยๆชำแหละกายแทรกทะลุปลายแหลมปักลงมายังกลางอกเจ็บปวดหรือใช่แล้วชายหนุ่มรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวราวกับแก้วที่กำลังปริแตกดวงตาเรียวหางตกนั้นสั่นไหวมวลความรู้สึกบางอย่างจุกจนขึ้นลำคอนายทำแบบนี้กับหลิวปิงเฉินได้ยังไงนายก็รู้ว่าเขาคือคนรักของฉันเสียงเข้มเริ่มกดต่ำลงควบคุมอารมณ์อ่อนไหวที่เต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธเฮ่อป๋อเหวินสะกดกลั้นความรู้สึกปวดร้าวเมื่อมองใบหน้าคมคายของคนตรงหน้าที่เป็นเพื่อนสนิทของตนคนที่เขาทั้งเชื่อใจและไว้ใจโจอวีจ้านได้ยินเขาเม้มริมฝีปากเหยียดแน่นดวงตาคมขอบตาแดงก่ำเขาได้แต่ส่งเสียงเฮ่อออกมาอย่างเรียบง่ายชายหนุ่มเองไม่อาจทนเก็บความรู้สึกอัดอั้นของตนเองเอาไว้ได้อีกต่อไปแววตามุ่งร้ายไม่ยาแสแสดงออกมาราวกับคนไม่คิดจะสำนึกทำเอาเฮ่อป๋อเหวินกำหมัดไว้แน่นเขารู้สึกทั้งเสียใจและผิดหวังรู้สึกสูญเสียอดีตอันงดงามที่มีร่วมกันถ้าไม่มีมันน้ำเสียงของโจอวีจ้านเหมือนจมลึกจนหากระแสเสียงของตนลำบากแต่เขาก็ยังเอ่ยออกมาถ้าไม่มีมันสักคนเสียงที่กล่าวออกมาสั่นเครือเขาหวาดกลัวลึกๆแล้วโจอวีจ้านรู้สึกริษยาชิงชังและอิจฉาหลิวปิงเฉินมาโดยตลอดใบหน้าของเขาแสดงความเจ็บแปลบเหมือนแก้วใบหนึ่งที่พร้อมจะปริแตกระเบิดออกตามอารมณ์ที่ไม่มั่นคงตัวของเขาอยากเรียกร้องโหยหาความรู้สึกที่ตนปรารถนาจากอีกฝ่ายรอความเมตตาจากชายหนุ่มร่างสูงเบื้องหน้าแต่คำพูดคำจาที่เอ่ยออกมาของโจอวีจ้านแฝงความมุ่งร้ายเหมือนเป็นชนวนระเบิดที่ถูกจุดและไม่อาจดับมันลงได้ทันกระตุ้นความรู้สึกอ่อนไหวของชายหนุ่มร่างสูงตรงหน้าให้ถาโถมเข้าสู่ไฟแห่งความโกรธแค้นต่อให้ไม่มีหลิวปิงเฉินยังไงฉันก็รักนายแบบนั้นไม่ได้เฮ่อป๋อเหวินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาไม่มีวันนั้นและจะไม่มีตลอดไปเฮ่อป๋อเหวินมองโจอวีจ้านในฐานะเพื่อนสนิทมาโดยตลอดเขาไม่เคยมองเพื่อนคนนี้ในฐานะอื่นแม้แต่น้อยหรือมีความรู้สึกเกินเลยกับเพื่อนแม้แต่วินาทีเดียวพวกเขารู้จักกันมานานกว่า10 ปีแล้วตั้งแต่มัธยมต้นสนิทสนมกันยิ่งกว่าพี่น้องที่คลานกันมาเสียอีกแต่นึกไม่ถึงเลยว่าโจอวีจ้านจะทำลายความเชื่อใจของเขาเพราะหลงรักเขาจนวางแผนทำร้ายคนอื่นๆแม้ว่าเขาจะเคยแปลกใจและคิดว่าชั่วชีวิตหนึ่งของเขาอาจจะไม่มีดวงเรื่องความรักเพราะคนที่คบหาด้วยกับเขาตั้งแต่มัธยมต้นล้วนถอยห่างและต่างพากันตีตัวออกหลีกเลี่ยงเขาอย่างไม่มีเหตุผลเฮ่อป๋อเหวินไม่ใช่คนละเอียดอ่อนและเขายังเด็กมากคิดเสมอว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมีคนรักใครจึงอยู่กับโจอวีจ้านอย่างสบายใจมาโดยตลอดนายโจอวีจ้านกัดริมฝีปากตนเองแน่นความรู้สึกจุกอกจนยากจะพูดอะไรออกมาได้ไม่คิดเลยว่าเฮ่อป๋อเหวินจะกล่าวคำตัดสิ้นโอกาสอย่างไร้เยื่อใย
แต่มันก็สมควรแล้วสำหรับโจอวีจ้านหือนายมันชั่วช้าความคิดต่ำตมไร้กาจแฟนเพื่อนก็กล้าคิดที่จะทำร้ายได้แถมยังโยนความผิดให้กับหลิวปิงเฉินสมควรถูกเฮ่อป๋อเหวินรังเกียจและเกลียดชังแล้วโจอวีจ้านเจ็บจนพูดไม่ออกในอกหวงเหวงตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยรู้สึกรักใครมากเท่าเฮ่อป๋อเหวินมาก่อนเลยรักครั้งแรกของเขาทั้งผิดหวังและไม่ได้สวยงามเหมือนความฝันแถมถูกรังเกียจชายหนุ่มกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปรากฏเรื่องเลวร้ายได้เกิดขึ้นแล้วเขาไม่อาจถอยหลังกลับไปตั้งหลักใหม่ได้อีกร่างสูงโปร่งของชายหนุ่มทั้งสั่นและเครียดหนักจนเหงื่อผุดพรายการที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่แอบรักในสถานการณ์ตึงเครียดกดดันเขาอย่างมากคุณชายที่ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจฉะไหนเลยจะแบกรับความกดดันเอาไว้ได้และอีกฝ่ายกำลังเกลียดชังเขาแค่นี้มันก็รู้สึกเจ็บปวดจวนเจียนตายสำหรับโจอวีจ้านแล้วพูดสิโจอวีจ้านพูดอะไรบ้างสินายหวังให้ฉันพูดอะไรงั้นเหรอฉันทำผิดต่อนายมากขนาดนี้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเคืองยังคงจับจ้องเฮ่อป๋อเหวินราวกับรอคอยให้อีกคนสำนึกแต่ทว่าโจอวีจ้านเป็นคนเช่นไรทำไมเขาจะไม่รู้เย่อหยิ่งอวดดีปากแข็งแบบฉบับคุณชายแต่เมื่อได้มาเป็นเพื่อนของเขาสิ่งเหล่านั้นอีกฝ่ายกลับไม่ถือตัวและยอมลดตัวเปิดใจให้แก่เขามาเสมอแต่นั้นก็อดพานคิดไม่ได้ว่าคนอย่างโจอวีจ้านอาจจะเจ้าเล่ห์หลอกลวงเขามาโดยตลอดก็เป็นไปได้เหมือนกันนายยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าโจอวีจ้านใจคนฟังราวกับถูกหอกพุ่งลังมาปักลางอกโจอวีจ้านที่ถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ไม่เกรงกลัวผู้ใดแต่ตอนนี้เพียงเพราะคำพูดของเฮ่อป๋อเหวินไม่กี่คำกลับกลายเป็นคำพูดที่ติดอาวุธทิ่มแทงเขาไปทั่วทั้งร่างการรักใครชอบใครถือว่าผิดหรือการที่พยายามทำเพื่อให้ได้คนที่รักมาครอบครองผิดงั้นหรือโจอวีจ้านคิดอย่างไรเขาก็ไม่ผิดเขาแค่เขี่ยหลิวปิงเฉินให้ออกจากชีวิตเฮ่อป๋อเหวินเท่านั้นเพราะหลิวปิงเฉินคนเดียวแท้ๆเพราะมันถึงทำให้เฮ่อป๋อเหวินเป็นแบบนี้แม้ตนจะเจ็บปวดจากคนที่แอบรักแม้ในใจลึกๆจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องเสียทีเดียวแต่เขารู้เพียงว่าตนเองมีเหตุผลที่ลงมือทำโจอวีจ้านอาจจะเป็นคนโง่คนหนึ่งที่ไม่รู้จักคำว่ารักต้องจัดการอย่างไรเฮ่อป๋อเหวินแสดงสีหน้าผิดหวังเขาไม่คิดเลยว่าโจอวีจ้านนอกจากจะดูไม่สำนึกต่อความผิดที่กระทำลงไปยังแสดงท่าทางเหมือนตนเองไม่ได้ทำความผิดแต่สำหรับเฮ่อป๋อเหวินเรื่องนี้มันคือเรื่องใหญ่คนรักของเขาหลิวปิงเฉินต้องถูกความคิดชั่วช้าของโจอวีจ้านทำร้ายดีไม่พูดอะไรใช่ไหมงั้นต่อจากนี้ไปเราตัดขาดกันเฮ่อป๋อเหวินตัดสินใจเด็ดขาดในเมื่อโจอวีจ้านยังไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเขาเองก็ทนคบกับคนแบบนี้อีกต่อไปไม่ไหวความเป็นเพื่อนร่วม10 ปีถือว่ายาวนานแม้มิตรภาพแน่นแฟ้นเพียงใดแต่ถ้ากล้าทำร้ายคนสำคัญของเขาเฮ่อป๋อเหวินก็พร้อมตัดขาดได้เช่นกันชายหนุ่มระงับอารมณ์ความโกรธเคืองสะบัดหน้าแล้วเดินหนีอีกฝ่ายโจอวีจ้านได้ยินคำตัดขาดหัวใจเจ็บจนประตูดวงตาสีเข้มโชนแสงความเศร้าแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเขาออกตัววิ่งไปหาอีกฝ่ายเพื่อหยุดเฮ่อป๋อเหวินไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงตัดสินใจทำเช่นนี้แต่เขาไม่อยากจบแบบนี้จริงๆเขาตัดใจจากอีกฝ่ายไม่ได้ยอมแล้วเขายอมทิ้งศักดิ์ศรีของตนเองขอร้องละอย่าพึ่งไปเฮ่อป๋อเหวินเฮ่อป๋อเหวินถูกมือเรียวคว้าที่ข้อแขนฉุดรั้งร่างของชายหนุ่มเอาไว้เขายังคงมีความโกรธคุกรุ่นจึงสะบัดมือที่ถูกคว้าเต็มแรงอย่างไม่คิดเกรงใจสถานที่ที่พวกเขาอยู่เป็นจุดปลอดคนในจุดชมวิวของสวนสาธารณะของเมืองจุดที่พวกเขายืนอยู่จึงมีขั้นบันไดประปรายเฮ่อป๋อเหวินออกแรงโดยมีอารมณ์ความโกรธคุกรุ่นในอกจึงไม่คาดคิดว่าเพราะแรงสะบัดของเขาทำให้โจอวีจ้านเสียหลักหงายหลังล้มลงกลิ้งตกบันไดไปใจของเฮ่อป๋อเหวินกระตุกเขาลืมไปเสียสนิทว่าโจอวีจ้านต่อให้ดูเป็นคนแข็งแรงเพียงใดเรี่ยวแรงก็ไม่ได้มีไปมากกว่าเขาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เกิดร่างสูงโปร่งของโจอวีจ้านเสียหลักตกบันไดหัวกระแทกขอบบันไดตรงขั้นสุดท้ายแม้มันจะไม่สูงมากแต่การตกกระแทกกระทันหันนั้นทำให้ชายหนุ่มสลบลงไปทันทีไร้ซุ้มเสียงขอการร้องอดครวญเฮ่อป๋อเหวินใจกระตุกวูบความโกรธเมื่อครุ่มลายหายมีแต่ความตื่นตกใจเขารีบวิ่งมาดูอาการของโจอวีจ้านด้วยความตระหนกที่หน้าผากมนได้รูปเริ่มมีเลือดไหลซึมเป็นทางลงใบหน้าหล่อเหลาสะอาดเฮ่อป๋อเหวินรีบหยิบมือถือโทรเรียกรถพยาบาลในทันทีดวงตาคมแรงกล้าจ้องมองใบหน้าตาหล่อเหลาของโจอวีจ้านที่สลบไม่รับรู้อะไรพลางคิดในใจถึงเรื่องราวต่างๆมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตระหว่างพวกเขาตลอดมานายเคยแสดงความจริงใจกับฉันหรือเปล่า
หลังจากรู้เรื่องราวมันเหมือนทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นคำหลอกลวงที่โจอวีจ้านจัดฉากมาโดยตลอดแต่สำหรับเฮ่อป๋อเหวินทุกเวลาทุกชั่วโมงทุกวันมันคือความจริงสำหรับเขาเสมอเขาปรารถนาเห็นโจอวีจ้านได้มีชีวิตและมีความสุขเป็นของตนเองแต่มันคงพังทลายลงแล้วยากแล้วที่จะต่อติดเขาจะไม่มีวันให้อภัยโจอวีจ้านจนกว่าชายหนุ่มจะเรียนรู้จิตสำนึกของความเป็นคนเสียงไซเรนของรถพยาบาลดังแว่วกลบทุกสรรพสิ่งจะว่าไปความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นของโจอวีจ้านและเฮ่อป๋อเหวินดีมาโดยตลอดทว่ายามนี้กลับแตกหักกันเพราะเรื่องราวก่อนหน้านั้นอาจจะต้องเล่าย้อนกันเสียหน่อยย้อนกลับไปช่วงเวลาที่เฮ่อป๋อเหวินเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆและได้เจอกับหลิวปิงเฉินความรักของเฮ่อป๋อเหวินราวกับถูกลูกศรแห่งรักปักอกความรู้สึกรักค่อยๆเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากจบมัธยมปลายการพบเจอกันของพวกเขาทั้งคู่เรียกว่าพรหมลิขิตหลิวปิงเฉินจัดว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเรียวหน้าสวยรูปร่างสูงโปร่งดวงตาเหมือนเมล็ดองุ่นที่กลมสวยและน่ารักแต่เพราะมีใบหน้าแบบนั้นมักถูกรังแกเสมอตอนเรียนปีหนึ่งพวกรุ่นพี่ต่างก็หมายตาแกล้งเขาแต่หลิวปิงเฉินไม่ใช่คนอ่อนแอเขามีไหวพริบและเข้มงวดกับชีวิตตนเองเอามากๆนั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดเฮ่อป๋อเหวินยิ่งได้รู้จักยิ่งค่อยๆหลงรักเขาตื่นเต้นเสมอเวลาที่จะได้เจอหลิวปิงเฉินแต่ฝ่ายนั้นกลับเมินเฉยและเดินหนีจากเขาอยู่เรื่อยไปจะมีเพียงโจอวีจ้านที่ตอนนั้นคอยให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษาให้เฮ่อป๋อเหวินมาโดยตลอดเขาไม่เคยระแคะระคายถึงบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ภายใต้แววตาของเพื่อนที่แสนดีจนกระทั่งมาช่วงขึ้นปี2เฮ่อป๋อเหวินรู้สึกว่าระหว่างโจอวีจ้านกับหลิวปิงเฉินจะไม่ค่อยลงรอยกันแปลกๆแม้ว่าเขาจะทำความเข้าใจแต่ก็หาคำตอบไม่ได้จนปัญญาที่จะค้นหาคำตอบจนกระทั่งกู้ห่าวอูปรากฏตัวคุณชายตระกูลกู้นิสัยเสเพลเข้ามายุ่งวุ่นวายกับหลิวปิงเฉินเฮ่อป๋อเหวินไม่สบายใจเขารู้จักกู้ห่าวอูมาตั้งแต่มัธยมปลายอีกฝ่ายนิสัยเสียเพียงใดขึ้นชื่อถึงความเสเพลคบนางแบบนายแบบควงไปไหนมาไหนเป็นพวกไม่เลือกกินขอแค่เป็นคนที่ถูกใจทุกคนมากหน้าหลายตาล้วนประจบเพราะเงินของเขาและอำนาจของคนตระกูลกู้ความอวดเบ่งอำนาจและความเอาแต่ใจนี้จึงทำให้มีเรื่องระหว่างกลุ่มพวกเขาและกลุ่มของกู้ห่าวอูเสมอตระกูลของเฮ่อป๋อเหวินในอดีตเคยมีชื่อเสียงตระกูลเฮ่อเป็นตระกูลเก่าแก่ของประเทศเทียนเฉาและเป็นหนึ่งใน5ตระกูลที่มีอำนาจไม่ต่างจากตระกูลกู้ของกู้ห่าวอูทำให้พวกเขาต่างก็เหมือนแข่งขันทางอำนาจชั้นเชิงกันแม้ตระกูลกู้จะเป็นนักธุรกิจใหญ่และมีวิแววจะลงเล่นการเมืองของเทียนเฉาก็ตามเส้นทางในอนาคตค่อนข้างโรยด้วยกลีบกุหลาบการปรากฏตัวของกู้ห่าวอูคือจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งระหว่างความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้ง4คนกู้ห่าวอูคุณชาย3ตระกูลกู้ซึ่งเป็นลูกหลงดังนั้นทางบ้านจึงเลี้ยงแบบตามใจบุคลิกของเขาสูงส่งหล่อเหลาปากร้ายชอบใช้กำลังรวมกับพรรคพวกรังแกผู้อื่นแต่กระนั้นก็ยังมีหนุ่มหล่อสาวสวยมาสยบแทบเท้าเป็นว่าเล่นชี้นิ้วสั่งแบบไหนได้อย่างนั้นผิวทองแดงน่าดึงดูดกับความสูงประหนึ่งในแบบมองแบบไหนก็ไร้คู่แข่งอีกฝ่ายย้ายเข้ามาตอนปี2เนื่องจากทำเรื่องอื้อฉาวทางครอบครัวจึงตัดสินใจย้ายมหาวิทยาลัยให้เขาทำให้กู้ห่าวอูบังเอิญมาเจอกับหลิวปิงเฉินไม่รู้เพราะมีเวรกรรมต่อกันหรือพรหมลิขิตแรกพบอะไรอีกฝ่ายถึงได้ถูกตาถูกใจผู้ชายคนเดียวกันกับเฮ่อป๋อเหวินได้ทำให้ทั้งสองกลายเป็นคู่แข่งกันจีบหลิวปิงเฉินระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยในช่วงปี2จึงทำให้ชีวิตประจำวันของเฮ่อป๋อเหวินเปลี่ยนไปเขาต้องรีบไปหาและไปเฝ้าหลิวปิงเฉินเสมอสำหรับหลิวปิงเฉินคงรับรู้แล้วว่าตัวของกู้ห่าวอูนั้นไม่ธรรมดาแถมสมัครพรรคพวกยังเป็นลูกคุณชายมีทั้งเงินทั้งอำนาจฐานะทางบ้านของหลิวปิงเฉินเองอยู่ในวงธุรกิจแต่ไม่ใหญ่โตนักจึงไม่อาจต่อกรกับกู้ห่าวอูได้ง่ายจึงเลือกยอมปรองดองกับเฮ่อป๋อเหวินในฐานะเพื่อนคนหนึ่งก่อนให้เฮ่อป๋อเหวินช่วยเหลือในยามที่จนตรอกจริงๆแม้หลิวปิงเฉินจะเจตนายืมมือเฮ่อป๋อเหวินแต่เขาไม่ได้คิดปิดบังสิ่งที่ตนคิดทำชายหนุ่มบอกสิ่งนี้กับเฮ่อป๋อเหวินตามตรงและให้เฮ่อป๋อเหวินเลือกเอาเองว่าจะทำอย่างไรนั้นยิ่งทำให้เฮ่อป๋อเหวินรู้สึกชื่นชมในตัวหลิวปิงเฉินในเมื่อเขาเองก็สนใจในตัวชายหนุ่มนี่จึงเป็นโอกาสที่เขาจะได้ใกล้ชิดเฮ่อป๋อเหวินรับรู้และเลือกด้วยตัวของเขาเองว่าจะเป็นเกราะป้องกันตัวให้หลิวปิงเฉินเพราะแบบนี้จึงทำให้เฮ่อป๋อเหวินละเลยโจอวีจ้านเพื่อนคนสนิทความห่างเหินมีช่องว่างมากกว่าเดิมแต่เฮ่อป๋อเหวินก็ยังคงไว้และเชื่อใจเพื่อนสนิทคนนี้โดยไม่รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของอีกฝ่ายบางครั้งเขาเริ่มสังเกตความหวั่นไหวที่ออกมาจากสายตาของโจอวีจ้านเวลาที่มองมามันทั้งมีความหมายและห่วงใยด้วยใจจริง
แต่ทว่าเฮ่อป๋อเหวินมองความหมายนั้นไม่ลึกพอคิดเพียงว่าความห่วงใยในฐานะเพื่อนเท่านั้นจบตอนที่1เรื่องใหม่อีกเรื่องฝากด้วยนะคะสามารถตามไปอ่านเนื้อเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ยังเปิดให้อ่านฟรีจนกว่าจะจบเป็นแนวความรักของตัวร้ายทั้งสองคนที่เริ่มต้นอย่างไม่ถูกต้องเพียงเพราะความไม่ชอบอริเป็นศัตรูเรื่องนี้นายเอกคือโจอวีจ้าและพระเอกก็คือกู้ห่าวอูที่กลายมาเป็นคู่กรรมของกันและกันหากชอบผลงานสามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในตอนต่อไปค่ะ